ครับวันนี้พายุปลาบึกเข้านะครับตอนนี้ไฟดับหมดแล้วนะครับทั้งอำเภอทั้งจังหวัดหรือเปล่ายังไม่แน่นะครับแต่ว่าบ้านผมไฟไม่ดับนะครับมาดูกันพี่เปิดไฟพิมพ์เปิดไฟป้อหน่อยดูกันครับโอ้บ้านผมไฟไม่ดับครับไฟสว่างครับผมนะครับมาดูกันครับไฟสว่างนะครับไฟไม่ดับเพราะอะไรจะติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวมาเฉลยครับ